자, 마음으로 용서하는 것이라는 제목의 말씀으로 말씀을 나누도록 แบ่ 하겠습니다. งปันพระวจนะด้วยหัวข้อการให้อภัยด้วยใจครับ 여러분들은 교회에 대해서 어떻게 생각하시나요? ทุกท่านคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคริสตจักรครับ 여러분, 하나님이 보시기에 이 땅에서 교회는 가장 소중한 곳이에요. ทุกท่านครับในสายพระเนตรของพระเจ้าคริสตจักรเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลก 그래서 말세의 때가 되면은요, เพราะฉะนั้นถ้าเข้าสู่วาระสุดท้ายนะครับ 교회는 전부 붙들려 올라가게 돼 있어요. 휴거죠, ค 휴거. ริสตจักรก็จะถูกรับขึ้นไปก่อน 우리가 눈으로 직접 체험할 날이 올 거예요. วันหนึ่งเราจะมีประสบการณ์ด้วยตาเปล่าเราครับ 그래서 교회는요, เพราะฉะนั้นคริสตจักรนะครับ 하나님 보시기에 가장 소중하기 때문에 เนื่องจากว่าเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในสายพระเนตรของพระเจ้า 하나님은 날마다 교회를 보시면서 날마다 개혁하기를 원하시는 พระ 거예요. เจ้าจึงต้องการให้คริสตจักรมีการปฏิรูปอยู่เสมอครับในทุกๆวัน 그래서 개혁을 하는 교회가 하나님이 원하시는 교회예요. งั้นคริสตจักรที่มีการปฏิรูปอยู่เสมอนั่นแหละครับคือคริสตจักรที่พระเจ้าทรงต้องการ 저와 여러분들이 개인이 교회가 돼야 되는 이유가 เห 뭐냐면 ตุผลที่เราแต่ละคนส่วนตัวต้องเป็นคริสตจักรเพราะอะไร 우리는 날마다 새롭게 사는 เรา 거예요. ใช้ชีวิตใหม่ทุกวันครับ 오늘 우리는 또 새로워지는 거고 새로워진 거고 내일은 또 더 새로워지는 거예요. วันนี้เราเป็นสิ่งใหม่แล้วและในวันพรุ่งนี้เราก็จะเป็นสิ่งใหม่อีกต่อ เดี๋ยว ไปเรื่อยๆครับ 우리가 날마다 새로워질 수 없기 때문에 그리스도 안에서 그게 가능한 แล้ว 거예요. เนื่องจากเราไม่สามารถเป็นสิ่งใหม่ด้วยตัวเราเองได้เราจึงเป็นสิ่งใหม่ในพระคริสต์ครับ 근데 우리가 교회에서 좀 잘못된 부분이 แต่ 있어요. มีส่วนที่ไม่ถูกต้องของคริสตจักรอยู่ครับ 그게 뭐냐면 전통이에요. นั่นคืออะไร 전통주의. ประเพณีครับ 전통은 좋은 ประ 거지만 เพณีเป็นสิ่งที่ดี 이 전통이 본질을 벗어나면 แต่ถ้าประเพณีนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องหรือออกจากแก่นแท้ 점점 잘못되어 가는 거예요. มันจะผิดเพี้ยนไปเรื่อยๆครับ 예를 들면요. ยกตัวอย่าง 우린 구약에서 성막이 있어요. ในพระคัมภีร์เดิมเรามีเต็นท์พระพาครับ 그 성막이 เต็นท์พระพานั้น 안에 성소가 있고 지성소가 ใน 있죠. นั้นจะมีอภิสุทธิสถานและวิสุทธิสถาน 그 지성소 안에 언약궤를 แล้ว 모셔뒀잖아요. ในอภิสุทธิสถานนั้นมีหีบแห่งพันธสัญญาอยู่ที่นั่น 그건 전부 뭘 의미하는 거냐면 그리스도의 그림자예요. 전부 다 그리스도를 설명하는 แล้ 거예요. วสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดล้วนอธิบายถึงอะไรอธิบายถึงพระคริสต์ครับ 여러분들이 구약의 성막을 어렵게 생각할 이유가 없어요. เราไม่จำเป็นที่ต้องคิดถึงเรื่องของเต็นท์พระพาให้มันยากด้วยซ้ 전체가 다 뭐의 설명이냐? 그리스도에 대한 ำ 설명이에요. เพราะทุกอย่างอธิบายถึงอะไรอธิบายถึงพระคริสต์หมด 근데 그 증거가 뭐냐면 그리스도가 오셨을 때 그 แต่หลักฐานนั้นคืออะไรในตอนที่พระเยซูคริสต์ทรงเสด็จมา 성막이 완성된 거거든요. 그리스도로. เต็นท์พระพานั้นสำเร็จจริงๆ โดยผ่านพระคริสต์ 근데 아직까지도 그 성막을 우리 한국의 어떤 교회에서는요. 몇몇 교회에서는 그 성막을 아직도 모셔놓은 데가 เพราะว่า 있어요. ในบางคริสตจักรที่ประเทศเกาหลีนะครับยังมีที่ที่สร้างเต็นท์พระพาไว้อยู่ด้วย 그 구약의 전통을 그대로 유지한다는 거죠. แล้วเขาก็พูดต่อครับว่าเขายึดตามประเพณีในพระคัมภีร์เดิม 우리는 그 전통을 무시하는 게 아니라 그 전통 속의 본질을 가지고 전통을 유지하는 거예요. กำลังจะพูดถึงอะไรกำลังจะพูดถึงว่าเราไม่ใช่รักษาประเพณีแต่เพราะเรามีแก่นแท้เราจึงสามารถรักษาประเพณีไว้ได้ 근데 전통주의는 뭐냐면 본질보다 전통이 더 앞서는 거예요. แต่ประเพณีนิยมหมายความว่าอะไรหมายความว่าประเพณีนำหน้าแก่นแท้ครับ 또 교회는 또 형식주의가 있어요. ต่อมาก็จะมีพิธีนิยมด้วยครับ 우리가 살다 보면 형식이 중요해요. ในการดำเนินชีวิตเมื่อเราใช้ชีวิตไปสิ่งที่เรียกว่าพิธีเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก 근데 더 중요한 게 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญกว่าพิธีการคืออะไร 형식보다 내용이 더 중요한 거예요. เนื้อหาครับ 우리가 뭐 잘못했을 때 미안하다고 사과하는 거 좋은 เวลา 거지요. ทำผิดแล้วเราขอโทษเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีครับ 근데 그게 형식이 되면 แต่ถ้าสิ่งนั้นมันเป็นแค่พิธีการ 내용이 없는 형식이 되면 그건 형식주의가 되는 ถ้า 거예요. มันไม่มีเนื้อหามีแต่พิธีการมันจะกลายเป็นพิธีนิยมครับ 그래서 우리는 형식은 같이 돼 형식주의가 아니라 내용과 함께 가는 형식. เพราะฉะนั้นเราต้องมีพิธีแต่พิธีที่มีเนื้อหาควบคู่ไปด้วย 전통은 우리가 아름답게 생각하되 그 본질과 함께 하는 거. คิดถึงว่าประเพณีนั้นงดงามแต่ต้องมีแก่นแท้ด้วย 만약에 계속 우리가 본질을 놓치고 내용을 놓치는 그거는요 생명력이 상실되는 거예요. การที่เราสูญเสียแก่นแท้และสูญเสียเนื้อหาไปเรื่อยๆนะครับมันคืออะไรมันคือการสูญเสียพลังชีวิตครับ 생명력이 상실되는 건 뭐죠? การสูญเสียพลังชีวิตนั่นมันหมายความว่าอะไร 점점 죽어가는 กำลัง 거예요. ตายไปเรื่อยๆครับ 그래서 우리는 이런 것들을 회복해야 เพ 돼요. ราะฉะนั้นเราต้องรื้อฟื้นสิ่งเหล่านี้
그래서 회복하는 방법이 แล้ววิธีการที่จะลื้อฟื้นนี้ 우리가요. 우리에게 하나님이 기도할 수 있는 힘을 주셨잖아요. พระเจ้าทรงมอบกำลังที่ให้เราสามารถอธิษฐานได้ 그 힘이 근원이 뭐냐? 그리스도 이름으로 기도하는 แล้ว 거예요. ต้นกำเนิดของกำลังนั้นคืออะไรคือการอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ครับ 말씀 붙잡고 기도하는 คือ 거예요. การยึดจับพระวจนะในการอธิษฐานครับ 그럼 우리는 어떤 기도를 해야 งั้ 되느냐? นเราต้องอธิษฐานในเรื่องอะไร 우리가 그리스도 이름으로 각자 기도하면 เรา 돼요. อธิษฐานด้วยพระนามของพระเยซูคริสต์เราแต่ละคนส่วนตัวเราอธิษฐานได้ครับ 근데 여러분 이런 기도는 어떨까 싶어서 말씀을 드리는 แต่ 거예요. อาจารย์พูดถึงเรื่องนี้ เพราะว่าอธิษฐานแบบนี้ดีไหม 우리가 아침은 시작이잖아요. ในตอนเช้ามันคือการเริ่มต้นถูกไหมครับ 그럼 이미 예수님께서 우리에게 가르쳐 주신 기도가 있어요. งั้นก็จะมีคำอธิษฐานที่พระเยซูทรงตรัสสอนแก่เราแล้ว 그게 주기도문이에요. นั่นคือคำอธิษฐานที่พระเยซูตรัสสอน 예배의 순서 중에 하는 기도가 아니라 ไม่ใช่การอธิษฐานที่อยู่ในระเบียบการนมัสการ 성경에 기록된 예수님이 가르쳐 준 기도가 주기도문이에요. แต่คำอธิษฐานที่พระเยซูตรัสสอนที่อยู่ในพระคัมภีร์ต่างหาก 그러니까 우리는 뭐 각자 개인대로 기도해도 되겠지만 우리가 아침에 주기도문을 가지고 기도한다? งั้นเราอาจจะมีการอธิษฐานของเราแต่ละคนส่วนตัว แต่ในตอนเช้าถ้าเราอธิษฐานตามแบบที่พระเยซูตรัสสอน 주님이 가르쳐 준 기도예요. คือคำอธิษฐานที่พระเยซูตรัสสอน 그 점심 때요. แล้วในเวลากลางวันครับ 우리 삶의 일터에서죠. 일터에서. ในที่ทำงานของเราในชีวิต 일터에서는 뭘 갖고 기도하면 ในที่ 좋을까요? ทำงานของเราเราเอาอะไรมาอธิษฐานดีครับทุกท่าน 성경을 줄이면 십계명이래요. ถ้าเขาพูดกันแบบนี้ครับว่า ถ้าเอาพระคัมภีร์มาย่อส่วนจะเป็นปัญญา10 ประการ 그럼 우리 십계명의 내용을 가지고 기도하는 거예요. งั้นเราก็อธิษฐานโดยเนื้อหาของพระธรรมบัญญัติ10 ประการ 우리가 잘 아는 1계명부터 4계명까지는 하나님에 관한 부분, ตั้งแต่บัญญัติที่1ถึงบัญญัติที่4คือบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้า 5계명부터 10계명까지는 인간에 대한 부분. ตั้งแต่บัญญัติที่5ถึงบัญญัติที่10คือเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์ 우리가 하나님과의 관계가 회복되고 사람과의 관계가 회복되는 그곳이 바로 천국이잖아요. แล้วสถานที่ที่ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าและเรากับผู้คนได้รับการรื้อฟื้นนั่นแหละครับแผ่นดินสวรรค์ 그럼 우리가 점심 때는 10계명을 가지고 งั้นในตอนกลางวัน 묵상하면서 เราใคร่ควรด้วยบัญญัติ10 ประการ 점심 때 우리가 사는 이 일터가 좀 어려운 แล้ว 곳이냐고요. ในที่ทำงานของเรามันง่ายไหมล่ะครับมันเป็นที่ที่ลำบาก 여기서 모든 힘든 일이 있고 그 일보다 더 힘든 인간관계가 แล้วก็ 있는데 มีสิ่งที่ลำบากมากกว่างานนั่นก็คือความสัมพันธ์มนุษย์ 우리 학생들은 학교에서 선생님과의 관계, เรา 우리 นักเรียน 친구, 선후배와의 관계가 ไป 있잖아요. โรงเรียนก็มีความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับครู แล้วก็เหล่ารุ่นน้อง 그 관계를 좋게 이끌 수 있는 방법은 แล้ววิธีการที่จะให้ความสัมพันธ์นั้นดี 여러분들이 10계명을 묵상하는 가운데 그게 힘이 되면 충분하다고 봐요. คือการไข้ควรในบัญญัติ10 ประการแล้วสิ่งนั้นเป็นกำลังให้แก่เราแค่นั้นก็พอแล้วครับ 그리고 밤에 แล้วในเวลากลางคืนล่ะครับ 우리가 고백하는 사도신경 คำสารภาพของอัครทูตหลักข้อเชื่อของอัครธรรมทูต 그러니까 우리가 이 속에 있다면 งั้นถ้าเราอยู่ในนี้จริง 기본적으로 우리가 이 속에 있다면 โดยพื้นฐานแล้วเราอยู่ในนี้ 우리의 영성은 유지가 될 수 있을 거라고 생각하는 ฝ่าย 거예요. วิญญาณของเราจะคงที่ต่อไปเรื่อยๆครับ 그 속에서요. ในความจริงนี้นะครับ 오늘 내용을 보면 ถ้าเราดูในเนื้อหาในวันนี้ 형제가 범죄할 때예요. ในตอนที่เมื่อพี่น้องทำผิดต่อท่านครับ 그때 어떻게 해야 되느냐? ต้องทำยังไง 권고하려는 거죠. 권고. คือการติเตียนครับ 우리가 죄를 지은 사람을 두고 그냥 지나치는 거 그것도 반감도 죄예요. จริงๆการที่เราเห็นคนที่ทำผิดแล้วเราปล่อยทิ้งไว้นั่นคือบาปของการเมินเฉยนะครับ 우리는 죄 지을 수 있거든요. เราสามารถทำบาปได้ครับ 그 나도 죄를 지을 수 있고 상대가 죄를 지을 수 있어요. งั้นเราก็ทำบาปได้ฝ่ายตรงข้ามก็ทำบาปได้ครับ 그럼 그 죄를 그냥 지나치면 안 되는 거예요. งั้นอย่าปล่อยบาปนั้นให้มันผ่านไป 성경은 그 죄를 주변에 죄를 지은 사람이 있으면 그 사람한테 가서 권고를 하라 했어요. เพราะว่าพระคัมภีร์บอกอย่างนี้ครับว่าเมื่อมีใครบางคนที่พี่น้องของเราที่ทำบาปให้ตักเตือนเขา 그 얘기는 뭐냐면 그 죄 지은 사람으로 하여금 죄에 대해서 듣게 하려는 거죠. ให้เขาได้ยินในเรื่องราวของความบาป 그래서 죄를 들으면 และเมื่อเขาฟัง 죄가 인정이 되는 거죠. ก็คือเขาจะยอมรับในบาปของตนได้ 여러분 죄는요. ทุกท่านครับบาปนะครับ 죄를 짓는 것도 또 나쁜 거지만 죄를 인정하지 않는 게 더 나쁜 거거든요. การทำบาปผิดนะครับ แต่ที่ผิดกว่าคือไม่ยอมรับ 사람들이 어디에 화가 나는 거냐면 ทุกท่านครับผู้คนเนี่ย 죄를 지은 거에도 화가 나지만 แล้วโมโหในเรื่องอะไรรู้ไหมครับ แน่นอนว่าในเรื่องที่เขาทำบาปด้วย 죄를 인정하지 않는 แต่ที่โกร 거예요. ธและโมโหมากกว่าคือการไม่ยอมรับครับ 근데 죄를 진짜 인정하는 것과 그냥
말로만 하는 거는 다른 사람들이 느껴요 แล้ว 그거를. การยอมรับในบาปกับการที่แค่พูดปากเปล่าเนี่ยคนฝ่ายตรงข้ามเขารู้สึกได้ครับ 우리가 죄를 인정한다는 것은 การที่เราบอกว่าเรายอมรับในบาปนะครับ 정말 나의 죄를 돌아보고 คือการที่เราหันกลับมามองบาปของเรา 상대방으로 하여금 그 죄를 인정하는 것이 느껴져야 되는 แล้ 거예요. วฝ่ายตรงข้ามต้องรู้สึกได้ว่าเรายอมรับ 그게 죄에서 그렇게 되면 나오게 되는 거거든요. แล้วมันก็จะออกมาจากบาปครับ 근데 오늘 성경은 แต่ว่าในข้อพระคัมภีร์ในวันนี้ 이렇게 권고를 했는데 듣지 않거든 그럼 어떻게 할 거냐? เขียนไว้ว่าแล้วถ้าเขาไม่ยอมรับฟังต้องทำยังไง 듣지 않을 때에는 ในตอนที่เขาไม่ฟังนะครับ 두세 사람이 같이 가가지고 ก็พาคนอีก2-3 คนไป 그 죄를 지은 사람에게 다시 권고를 하려는 ตั 거예요. กเตือนอีกครั้งหนึ่ง 그런데도 불구하고 그 두세 사람이 갔는데도 그 죄를 받아들이지 않으면 แต่ถึงแม้ว่าจะไปแบบนี้แล้วก็ยังไม่ยอมรับ 이제 그 사실을 교회에다 얘기하려는 거거든요. ให้เอาความจริงนี้ไปแจ้งต่อคริสตจักร 그래서 그 교회 이름으로 가서 얘기했는데 만약에 그 말도 안 듣는다면 แล้วถ้าแจ้งคริสตจักรแล้วคริสตจักรไปกล่าวแล้ว แต่ก็ยังไม่ฟังอีก 비록 같은 교인일지라도 그 사람을 이방인이나 세리로 여기려는 거예요. ให้ถึงแม้ว่าจะเป็นธรรมิกชนร่วมกันนะครับ แต่ก็ให้คิดแต่ว่าเขาเป็นคนต่างชาติหรือคนเก็บภาษี 이방인은 믿지 않는 사람을 의미하는 ค 거고 นต่างชาติหมายถึงผู้ไม่เชื่อ 세리는 คนเก็บภาษี 죄인의 대표적인 그 เป็น 상징이거든요. สัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงการเป็นตัวแทนของคนบาปครับ 그러니까 죄인으로 여기려는 거예요. นั่นหมายความว่าให้เห็นซะว่าเขาเป็นคนบาป 근데 말씀에 겉으로 보여지는 건 이런데요. เพราะว่าฉะนั้นที่เราเห็นภายนอกมันเป็นแบบนี้นะครับ 그럼 그걸로 끝나느냐? แล้วมันจบแค่นั้นหรือเปล่า 그걸로 끝나면 세상이랑 다를 바가 ถ้า 없어요. มันจบแค่นั้นมันจะไม่มีความต่างอะไรกับโลกเลยครับ 교회는 거기까지 했다가 คริสตจักรต้องทำถึงจุดนี้ 그 사람이 이해를 안 하면 แล้วถ้าเขาไม่เข้าใจ 이제 그 사람을 누구한테 맡기는 거냐? งั้นเราจะมอบฝากเขาไว้กับใคร 교회의 머리 대신 그리스도한테 맡기는 것이 오늘 본문의 내용이에요. มอบฝากเขาไว้กับพระคริสต์ผู้ทรงเป็นศีรษะของคริสตจักรนั่นคือเนื้อหาในข้อพระคัมภีร์ในวันนี้ครับ 그게 뭐냐면 แล้วนั่นคืออะไร 18장 18절에 나오는 진실로 너희에게 이르노니 무엇이든지 너희가 땅에서 매면 하늘에서도 매일 것이요 무엇이든지 땅에서 풀면 하늘에서도 풀리라. ในข้อที่ 18 ครับ เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าสิ่งใดๆที่พวกท่านกล่าวห้ามในโลก สิ่งนั้นจะถูกกล่าวห้ามในสวรรค์และสิ่งใดๆที่ท่านกล่าวอนุญาตในโลก สิ่งนั้นก็จะได้รับอนุญาตในสวรรค์ 여러분들이 잘 아는 베드로가 주는 그리스도시여 살아계신 하나님의 아들이라고 고백했을 때 예수님께서 교회에 주신 축복이에요. นี่คือพระพรที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเปโตรที่เรารู้จักกันดีหลังจากที่เปโตรสารภาพในความเชื่อแล้วพระองค์ทรงอวยพรเปโตรแบบนี้นี่คือพระพรที่คริสตจักรได้รับครับ 너희가 땅에서 매면 하늘에서도 맬 것이요 너희가 땅에서 풀면 하늘에서도 풀리라. สิ่งใดที่ท่านกล่าวห้ามก็จะถูกห้ามในสวรรค์สิ่งใดที่ท่านกล่าวอนุญาตก็จะถูกอนุญาตในสวรรค์ 근데 그걸 실제로 메고 풀 수 있는 분은 그리스도라고. แต่ผู้ที่อนุญาตและไม่อนุญาตจริงๆคือพระคริสต์ครับ 그러니까 권고하려는 마지막 끝은 뭐냐면 그리스도께 맡기려는 งั้น 거예요. จุดจบของคำตักเตือนคือมอบฝากไว้กับพระคริสต์ครับ 그래서 권고를 듣는 것과 และการฟังคำตักเตือนนั้น 듣지 않을 때 กับไม่ฟัง 들으면 우리가 거기서 ถ้าฟังนะครับ 이거를 들을 때를 뭐라는 이걸 얻는 거라는 거예요. ถ้าเขาฟังแสดงว่าเขารับแล้ว 이미 죄를 지었으면 잃어버린 거예요. ถ้าทำบาปไปแล้วแสดงว่าเราพี่น้องเราหายไปแล้วครับ 근데 권고를 들었기 때문에 แต่เพราะเขาฟังคำตักเตือนแล้ว 그 잃은 걸 잃어버리지 않고 다시 얻은 เรา 거지요. จึงไม่สูญเสียพี่น้องไปเราได้รับพี่น้องคืนมา 근데 듣지 않을 때는 แต่ในตอนที่เขาไม่ฟัง 마지막에 그리스도께로 맡기려는 거예요. ท้ายที่สุดมอบฝากไว้กับพระคริสต์ครับ 그리고 이제 용서에 대한 부분이에요. ต่อมาในส่วนของการให้อภัยครับ 여러분 이 죄와 이 용서의 특징이 있어요. ทุกท่านครับมีเอกลักษณ์ของบาปกับการให้อภัยอยู่ 이 죄와 용서의 특징은 1대1의 문제가 아니에요. เอกลักษณ์ของบาปและการให้อภัยนั้นมันไม่ใช่เรื่องตัวต่อตัวครับ 저 사람이 나한테 죄를 졌다? สมมุติว่าเขาคนนั้นทำบาปกับเรา 개인과 개인으로 죄를 지은 것 같지만 มันดูเหมือนว่าเป็นการทำบาปส่วนตัวกับส่วนตัวถูกไหมครับ 그 죄는요 1대1의 문제를 넘어서 공동체가 돼버려요. แต่ว่าบาปเนี่ยมันจะก้าวข้ามตัวต่อตัวมาเป็นชุมชนครับ 만약에 그렇지 않겠지만 สมมุตินะครับสมมุติ 경록이가 저를 때렸다? อาจจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ สมมุติว่าผมเนี่ยทุบอาจารย์ 맞지도 않겠지만 แน่นอนว่าอาจารย์คงจะไม่โดนต่อย
때렸다 이거예요. 그럼 ผม 잘못했잖아요. ทำร้ายร่างกายอาจารย์ 그럼 한 사람이 죄를 졌는데 이건 한 사람으로 끝나는 게 아니라 มันจะกลายเป็นว่าคนหนึ่งทำบาปแต่มันจะไม่จบลงที่หนึ่งคนครับ 우리 교회의 문제가 되는 มันจะก 거예요. ลายเป็นปัญหาคริสตจักรทันที 그 죄로 인해서 우리 가정의 문제가 되는 โดย 거예요. ผ่านบาปนั้นมันกลายเป็นปัญหาครอบครัวอาจารย์ทันที 저 한 사람이 죄가 죄로 끝나는 게 아니라 그 가정의 문제가 되는 เพราะว่า 거예요. บาปของหนึ่งคนที่ทำมันจะไม่จบลงที่เขาหนึ่งคน แต่จะกลายเป็นบาปของครอบครัวนั้นด้วย 그 사람이 속해 있는 교회가 문제가 되는 แล้ 거예요. วปัญหาของคริสตจักรที่เขาคนนั้นอยู่ด้วย 그게 여러분 죄의 นั่นแหละครับ 무서움이에요. คือความน่ากลัวของบาป 그럼 나 하나 죄진 거 갖고 내가 그러면 그걸 끝나면 괜찮은데 เราคนหนึงทำบาปแล้วมันจบลงที่เรามันจะไม่มีปัญหา 딸이 죄를 졌다고 쳐보세요. ยกตัวอย่างเช่นถ้าลูกสาวเราทำบาป 그럼 그 형제들이랑 부모 입장에서 어떻게 했어요? พี่น้องกับพ่อแม่จะรู้สึกยังไง 우리 교회 성도 한 명이 죄를 졌다고 ส 생각해 มมติ 보세요. ว่ามีสมาชิกเราหนึ่งคนทำบาป 그게 한 사람으로 끝나는 게 มันจะไม่จบลง 아니잖아요. ที่หนึ่งคนครับ 그래서 죄가 중요한 거고 그렇기 때문에 우리가 죄에 대한 용서가 중요한 เพ 거예요. ราะฉะนั้นบาปจึงสำคัญและการให้อภัยบาปจึงสำคัญครับ 죄를 지은 한 사람을 용서한다고 해서 그 하나로 끝나는 게 아니라니까요. เพราะการให้อภัยของคนหนึ่งคนที่ทำบาปนั้นมันจะไม่จบลงที่หนึ่งคนเช่นกัน 실례를 들어서 우리가 한 사람을 잃어버렸다고 해보세요. ยกตัวอย่างครับสมมุติว่าเราสูญเสียคนหนึ่งคนไป 그럼 그 한 사람과 직접 관계되는 사람 한 사람만 마음이 아픈 게 นั้น 아니잖아요. มันไม่ได้มีเพียงแค่หนึ่งคนที่มีความใกล้ชิดกับคนคนนั้นที่สูญเสีย 관계되는 여러 사람들이 마음이 아픈 แต่ 거죠. ทุกคนที่มีความเกี่ยวข้องจะเสียใจหมด 근데 반대로 잃어버렸던 한 사람이 돌아왔다. แต่ลองคิดกลับกันครับถ้าหนึ่งคนที่สูญเสียหายไปนั้นได้กลับคืนมา 마찬가지로 관계되는 한 사람만 기뻐서 날뛰는 게 มันจะ 아니잖아요. กลายเป็นว่าไม่ใช่แค่หนึ่งคนครับที่ยินดี 관계되는 우리까지 다 좋아하는 แต่ 거잖아요. ทุกคนที่มีความเกี่ยวข้องจะยินดีเช่นกัน 오늘도 우리 생일 파티 해줬는데 วันนี้เมื่อกี้ร้อง Happy Birthday ไป 파티라고 하긴 좀 뭐하네. 케이크 정도 줬는데 ก็ให้เค้กไปด้วย 그 한 사람만 받고 기쁜 게 아니잖아요. มันไม่ใช่แค่หนึ่งคนที่รับแล้วจบไป 우리가 그걸 보고 본 사람들은 다 같이 แต่ 기뻐하잖아요. คนที่เห็นและอยู่ในเหตุการณ์ก็ยินดีร่วมกัน 그래서 우리는요 자꾸 개인적으로만 생각하는데 이 땅에서의 삶은 공동체적인 เพราะฉะ 삶이에요. นั้นเรามักจะชอบคิดครับว่าเราคือหนึ่งคนส่วนตัวแต่ไม่ครับจริงๆเราหนึ่งคนคือหนึ่งชุมชน 그래서 죄는 벌을 주거나 용서 เพราะฉะนั้นบาปนะครับไม่รับการอภัยก็ต้องได้รับโทษ 반드시 해결이 돼야 되는 ต้อง 거예요. แก้ไขครับ 근데 문제는 뭐냐면 แต่ปัญหาคืออะไร 우리는 죄는 자꾸 반복을 해요. เรามักจะทำบาปซ้ำๆครับ 그게 우리 인간을 그래서 우리 인간을 알아야 되는 거예요. นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เราต้องรู้จักมนุษย์ 인간은요 มนุษย์นะครับ 이 땅에서의 인간은 어쩔 수가 없어요. มนุษย์ที่อยู่บนแผ่นดินโลกนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ 죄를 짓는 게 사람이에요. การทำบาปนั่นแหละมนุษย์ 그래서 이 사람한테 필요한 게 뭐냐? และสิ่งที่จำเป็นสำหรับมนุษย์นั่นคืออะไร 하나님이 필요한 거예요. คือจำเป็นพระเจ้าครับ 인간이 죄를 짓는 게 인간이라면 สิ่งที่เรียกว่ามนุษย์คือตัวตนที่ทำบาป 하나님은 용서하는 분이 하나님인 거예요. งั้นพระเจ้าคือผู้ที่ให้อภัยครับ 여러분 우리가 나름 잘 산다고 잘 살아보려고 노력은 ทุ 했지만 กท่านครับเราพยายามเพื่อที่จะใช้ชีวิตที่ดีขึ้น 지금까지 하나님이 용서해 주셨으니까 우리가 여기 앉아 있는 거지. แล้วถ้าพูดตรงๆจนถึงตอนนี้เรามานั่งอยู่ตรงนี้ได้เพราะพระเจ้าให้อภัยเรา 우리를 용서해 주지 않으셨다면 우리가 여기 앉을 수 있겠어요? ถ้าลองคิดดูครับว่าถ้าพระเจ้าไม่ให้อภัยเราแล้วเราจะนั่งอยู่ตรงนี้ได้ไหม 그래서 우리 인간은 하나님을 따라갈 수밖에 없는 นั่นจึง 거예요. เป็นเหตุผลที่มนุษย์จึงเป็นตัวตนที่ตามพระเจ้าครับ 그래서 오늘 성경에서는 용서하는 거에 대해서 나오는데요. แล้วในพระวจนะในวันนี้ก็พูดถึงการให้อภัย 제자들이 물어보잖아요. สาวกถามพระเยซูครับ 죄를 짓거든 어떻게 해야 됩니까? ถ้าทำบาปต้องทำยังไง 7번씩 용서 7번 용서해야 됩니까? ให้อภัย7 ครั้งพอไหมพระองค์ 그랬더니 7번이 아니라 7번씩 70번을 용서해야 된다잖아요. แล้วพระเยซูบอกว่าให้อภัย70 ครั้งคูณ7 성경에서 숫자 7은요. เลข7ในพระคัมภีร์นะครับ 형용사로 따지면 형용사로 하면 이게 완전한이 돼요. ถ้าเราดูในด้านถ้าดูเป็นคำนามนะครับมันจะเป็นคำว่าสมบูรณ์ 그래서 7번 용서하려는 얘기는 뭐냐면 การให้อภัย7 ครั้งหมายความว่าอะไร 완전한 용서를 하려는 หมายถึง 거예요. ให้อภัยอย่างสมบูรณ์ครับ 그거는 왜 그러느냐? แล้วทำไม 공동체를 위해서 완전한 용서를 하려는 거예요. ให้ทำการให้อภัยอย่างสมบูรณ์เพื่อชุมชนครับ 그래서 오늘 그게 이 용서받은 자와 천국의 비유가 나오는 거예요. แล้ววันนี้จึงกลายเป็นอุปมาเรื่องคนที่ได้รับการให้อภัยและเข้าสู่สวรรค์ครับ 여기에 주인이 나오고 ในนี้จะมีคนที่เป็นนาย 주인의 하인이 나오고 แล้วก็จะมีทาส 그 하인의 친구가 แล้ว 나와요. ก็จะมีเรื่องของเพื่อนของทาสคนนี้ 그래서 주인이
자기 하인이 주인한테 빚진 걸 전부 다 탕감을 해줬는데 ผู้ที่เป็นนายเนี่ยยกหนี้ทั้งหมดของทาสตัวเอง 그 엄청난 탕감의 그 용서를 받고 แล้วได้รับการอภัยที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ 이 하인이 나가면서 แล้วทาสคนนี้ออกไป 자기 친구가 진 빚을 갖다 가지고 안 갚는다고 목을 잡은 거예요. เขาไปเจอคนที่เป็นเพื่อนของเขาที่ไม่คืนหนี้เขาเนี่ยแล้วก็ไปบีบคอเขา 그래서 그걸 다른 사람이 보고 주인한테 แล้ว 얘기하니까 คนอื่นก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับนาย 주인이 그 용서해줬던 그 하인을 다시 불러서 죄를 묻는 거야. แล้วก็เรียกทาสคนนั้นกลับมาแล้วก็กล่าวโทษไป 이게 이제 천국 비유인데요. 중요한 게 뭐냐면 สิ่งนี้เป็นการคำอุปมาเกี่ยวกับแผ่นดินสวรรค์นะครับแต่สิ่งที่สำคัญคืออะไร 우리 그 몇 절입니까? 18장 23절에 보면 ถ้าเราดูในข้อที่ 23 นะครับ 그러므로 천국은 그 종들과 결산하려 하던 어떤 임금과 같으니 이렇게 돼 있어요. เพราะเหตุนี้แผ่นดินสวรรค์ก็เปรียบเหมือนเจ้าองค์หนึ่งที่มีพระประสงค์จะคิดบัญชีกับบรรดาทาสของตน 천국은 장소적인 개념도 있지만 그거보다 더 앞선 게 뭐냐면 어떤 임금 곧 용서할 수 있는 능력을 가지신 하나님이 계신 곳이 천국이에요. สวรรค์นะครับมีมุมมองความคิดในด้านของสถานที่ด้วย แต่ในเวลาเดียวกันแผ่นดินสวรรค์คือสถานที่ที่พระเจ้าผู้ทรงมีสิทธิ์ในการให้อภัยทรงประทับอยู่ที่นั่นนั่นแหละครับแผ่นดินสวรรค์ 여러분 우리가 이 땅에 살면서 ทุกท่านครับเราใช้ชีวิตบนแผ่นดินโลก 누군가가 나한테 큰 잘못을 했을 때 ในตอนที่มีใครบางคนทำผิดมหันต์กับเรา 그게 내 능력, 내 인격으로는 할 수 없지만 แต่ด้วยกำลังของเราไม่สามารถให้อภัยได้ 하나님의 능력으로 말미암아 แต่โดยฤทธานุภาพที่พระเจ้ามอบให้ 그 사람을 완전하게 용서할 수 있다면 ถ้าเราสามารถให้อภัยนั้นได้จริง 그 자리가 천국이라는 ๆ ที่ 거예요. แห่งนั้นแหละครับแผ่นดินสวรรค์ 그래서 우리가요 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 용서라는 단어가 사실은 굉장히 중요한데요. คำว่าการให้อภัยเนี่ยคำว่าให้อภัยเป็นคำที่สำคัญมากนะครับ 우리는 용서 받은 자예요. เราเป็นผู้ที่ได้รับการอภัยครับ 어떤 용서를 받았냐? อภัยแบบไหน 우리가 죄를 졌다니까요. เราเป็นผู้ที่ทำบาปครับ 우리가 아담의 후손이라는 이유 하나 때문에 하나님을 알지 เพราะ 못했어요. เหตุผลเดียวที่ว่าเราเป็นลูกหลานของอาดัมเราจึงไม่รู้จักกับพระเจ้าครับ 그래서 하나님의 진노의 자리에 ก็ 있었어요. เลยอยู่ในที่ที่สมควรแก่การลงโทษ 하나님의 진노의 자리가 뭐냐? แล้วอะไรคือที่ที่สมควรแก่การลงโทษครับ 하나님을 대신한 우상의 자리, 우상을 믿는 자리에 있었다고. คืออยู่ในที่ที่นมัสการลูกเคารพครับ 그게 하나님 보시기에는 แล้วสิ่งนั้น 가장 큰 คือ 죄라니까요. บาปที่ใหญ่ที่สุดในสายพระเนตรของพ 그 ระเจ้า 죄는 벌을 받든지 용서를 받든지 해야 แล้ว 되는 บา 거예요. ปนั้นต้องไม่รับการอภัยก็ได้รับโทษครับ 근데 그 죄 가운데 있을 때 우리가 벌을 받지 않고 용서를 받았다는 거예요. แต่ในที่ที่เป็นคนบาปนั้นเรากลับไม่ได้รับการลงโทษแต่เราได้รับการอภัย 이게 우리가 모르는 นี่ 사실이라니까요. คือความจริงที่เราไม่รู้ครับ 어떻게 보면 우리가 관계 없잖아요. 어떻게 우리가 하나님을 알지도 ถ้า 못했었는데. เราดูในมุมหนึงอาจจะไม่เกี่ยวกับเราด้วยซ้ำเพราะเราไม่รู้จักแม้กระทั่งพระเจ้า 그럼 반대로 여러분들이 예수님이 십자가에서 죽으신 거랑 나랑 무슨 상관이 งั้น 있어요? ถ้าเราพูดกลับกันครับพระเยซูที่ผู้ชมบนไม้กางเขนกับเรามีความเกี่ยวข้องอะไรครับ 여러분들이 예수님이 십자가에서 매달리실 때 보기를 했어요? 듣기를 했어요? เราเคยเห็นพระเยซูเดินบนไม้กางเขนไหมหรือว่าเราเคยได้ยิน 2000년이 지난 2000년 이전의 일인데 สิ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว 여러분 100년 전의 일도 관심이 없는데 2000년 전의 일이 관심을 가져주고 그게 믿어지는 이게 기적이지요. ทุกท่านครับแม้กระทั่งเหตุการณ์เมื่อ100 ปีที่แล้วเรายังไม่เชื่อไม่อยากรู้ไม่ค้นคว้าเลย แต่เราสามารถเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ 2,000 ปีได้เนี่ยแหละอัศจรรย์แล้ว 내가 용서받은 자라는 걸 어떻게 깨달을 수 แล้ 있느냐? วเราจะตระหนักได้ยังไงว่าเราเป็นผู้ที่ได้รับการอภัย 그 구원받은 자만 깨달을 수 있는 มีแค่คน 거예요. ที่ได้รับความรอดครับที่ตระหนัก 용서는 내가 죄인임을 인정한 การ 거잖아요. ที่เราได้รับการอภัยนั้นหมายความว่าเรายอมรับแล้วว่าเราเป็นคนบาป 그러니까 여러분 죄를 깨달았다는 얘기는 엄청난 เพราะฉะ 수준이라니까요. นั้นการที่เราตระหนักในความบาปเนี่ยแหละครับคือระดับที่สูงมาก 여러분 오전에 얘기했잖아요. ทุกท่านครับเหมือนที่พูดไปเมื่อช่วงเช้า 자 아담이 อาดัม 하나님이 아담한테 처음에 주신 복이 뭐예요? 정복의 พ 복이에요. รแรกที่พระเจ้าทรงมอบให้แก่อาดัมคืออะไรคือการพิชิตครับ 땅을 다스려라, 충만하라, 정복하라. ให้ปกครองเต็มล้นและมีลูกหลงทวี 실제로 모든 피조물이 아담 앞에 와서 이름이 แล้วทุก 지어졌잖아요. สิ่งทรงสร้างก็ถูกตั้งชื่อโดยผ่านอาดัม
여러분들이 지금 곰이라고 호랑이라고 부르는 거 전부 누가 지었냐? 아담이 지은 ไอ้ 거예요. ที่เราเรียกว่าเสือที่เราเรียกว่าหมีเนี่ยก็เพราะอาดัมตั้ง 아니 얼마나 신기하게 잘 แล้ว 지었냐고요. ตั้งได้ดีขนาดไหนครับ 곰을 곰같이 지었고 ว่าเรียกหมีว่าเป็นหมี 돼지를 돼지같이 เรียกหมู 지었어요. ว่าเป็นหมู 정말 돼지는 이름이랑 너무 연상이 แล้วรู้ 된다니까요. สึกว่าไอ้คำว่าหมูเนี่ยมันเชื่อมโยงกับตัวมันมาก 그 돼지를 갖다가 잠깐 착각해가지고 사자로 지었어 봐요. ลองคิดดูครับว่าถ้าอาดัมไม่ได้ตั้งชื่อหมูว่าเป็นหมูแต่ตั้งว่าเป็นเสือจะเป็นยังไง 그건 여러분 진짜로 엄청난 능력인 거예요. มันคือที่ทานุภาพที่สุดยอดมากเลยนะครับ 그 육신적으로 진짜 아주 하나님 수준의 복을 받은 거예요, เพราะ 아담이. ฉะนั้นอาดัมจึงเป็นหนึ่งคนที่ได้รับพระพรที่อยู่ในระดับเดียวกับพระเจ้า 이 정복을 누리게 하기 위해서 한 가지 약속한 거잖아요. 딱 한 가지 และ 약속. เพื่อรักษาสิ่งนี้พระเจ้าให้สัญญาที่อย่างเดียวผลในการรู้ดีรู้ชั่ว 이 엄청난 모든 복을 주시고 선악과 이거 한 가지만 지키려는 พ 거잖아요. ระเจ้าให้ทุกอย่างและบอกให้รักษาหนึ่งสิ่ง 근데 우리가 아담 수준인 게 แต่ 맞다니까요. เราระดับเดียวกับอาดัมใช่ครับถูกต้อง 100가지 잘해줘도 한 가지 잘못한 거 가지고 우리는 따지는 게 เพราะ 우리라니까요. ว่ามนุษย์เป็นตัวตนแบบไหน ถ้าเขาทำดีกับเรา 99 อย่างทำผิดหนึ่งอย่าง สิ่งที่เราจะมองคือผิดหนึ่งอย่าง 이 땅의 자식들이여 들으시기 바랍니다. เราลูกๆทั้งหลายจงฟัง 부모가 100가지 잘했는데 부모 한 가지 잘못한 거 พ่อ 갖고 แม่ 자식은 ทำดีกับเรา 따진다니까. 99ทำผิดหนึ่งอย่างเราจำแค่หนึ่งอย่าง 그게 왜 그냥 아담을 닮아서 그래 아담. เพราะเป็นลูกหลานอาดัม 엄청난 100가지 만 가지로 엄청난 걸 줬는데 이 한 가지를 갖다 พระเจ้าให้ทุกอย่างเป็นหมื่นเป็นพันเป็นล้านอย่าง 욕심이 생겨서. แต่หนึ่งอย่างที่พระเจ้าบอกให้รักษาไว้กับโลก 그래서 하나님을 배신하고 하나님한테 반역한 ก็เลย 거잖아요. ทรยศและต่อต้านพระเจ้า 그래서 아담이 쫓아냈어요. แล้วอาดัมก็ถูกไล่ออกครับ 우리가 봤을 땐 쫓아냈어요. ในมุมเราคือถูกไล่ออก 근데 하나님은 쫓아낸 게 아니라니까요. แต่สำหรับพระเจ้าไม่ได้ไล่ออกครับ 회복을 시키신 거예요. พระเจ้าลื้อ 회복. ฟื้นต่างหาก 그래서 แล้วเพราะแบบนั้น 이 회복을 시켰다는 건 이건 영적인 사실이잖아요. 눈에 안 แล้วการ 보이니까. ที่พระเจ้าทรงลื้อฟื้นเนี่ยมันคือความจริงฝ่ายวิญญาณเพราะตาเรามองไม่เห็น 그 하나님은 하나님의 형상대로 지은 그 아담을 영원히 영육간에 완전한 복을 주신 หมาย 거예요. ความว่าพระเจ้าทรงสร้างอาดัมที่เป็นพระฉายาของพระเจ้าเนี่ยแต่ให้เขานั้นมีพระพรทั้งฝ่ายเนื้อหนังและฝ่ายวิญญาณในเวลาเดียวกัน 여러분 아담이 지은 죄는 엄청난 ทุกท่าน 큰 죄예요. บาปที่อาดัมทำมันคือบาปที่ยิ่งใหญ่มาก 그 아담이 지은 죄가 우리의 죄가 ๆและ 됐으니까 บาปเพราะว่าอะไรเพราะบาปที่อาดัมทำมันกลายเป็นบาปของเราด้วย 그 죄를 지은 아담도 용서하시고 회복시키시는 분이 แต่ 하나님이에요. กับการแม้กระทั่งบาปที่อาดัมทำพระเจ้าก็ทรงให้อภัยนั่นแหละพระเจ้าของเรา 그래서 우리는 용서받은 자가 และเรา 됐다니까요. จึงกลายเป็นผู้ที่ได้รับการอภัยครับ 그러니까 우리는 아담을 사실은 원망할 이유가 하나도 เพราะ 없어요. จริงๆเราไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องไปว่าอาดัมด้วยซ้ำ 우리는 아담 때문에 완전한 그리스도를 만난 เพราะเรา 자들이에요. เข้าจริงๆเราเป็นผู้ที่ได้พบกับพระคริสต์ผู้ทรงสมบูรณ์เพราะอาดัมครับ 그래서 아담은 오실 그리스도의 표상이라 นั่นจึ 그랬다니까요. งเป็นเหตุผลที่อาดัมจึงเป็นเงาของพระคริสต์ด้วย 여러분 용서를 받았으니까 우리가 ทุกท่านครับเพราะเราได้รับการอภัยแล้ว 다른 사람을 용서할 수 있는 เรา 거예요. จึงสามารถให้อภัยคนอื่นได้ครับ 우리가 용서받지 않았으면 ถ้าเราไม่ได้รับการอภัย 우리는 용서할 수 있는 힘이 เรา 없어요. ก็จะไม่มีกำลังที่จะให้อภัยคนอื่นครับ 여러분 모든 죄가 어디서 온지 아십니까? ทุกท่านครับบาปทั้งหมดมาจากไหนทราบไหมครับ 모든 죄는요 갈등이에요 갈등. บาปทั้งหมดมาจากความขัดแย้งครับ 분열이 된 거예요 분열. มาจากความถูกตัดขาดครับ 나눠진 มา 거라니까요. ถูกแยกออกจากกัน 어느 날 내게 두 마음이 들어와서 그 악한 마음을 따라간 วัน 거예요. หนึ่งสองใจมันเข้ามาหาเราและร่างกายเราตามใจที่ชั่วร้ายนั้นนั่นแหละครับบาป 다른 말로 하면 ถ้าพูดเป็นอีกคำหนึ่งนะครับ 달라진 거죠 달라진 거. มันคือการเปลี่ยนไปครับ 여러분 우리가 왜 친구랑 왜 싸웁니까? ทุกท่านครับเราทะเลาะกับเพื่อนเราทะเลาะทำไมครับ 왜 가족과 왜 싸웁니까? หรือทะเลาะกับคนในครอบครัวเราทะเลาะทำไมครับ 내가 생각하는 거, สิ่งที่เราคิด 내가 원하는 거 สิ่งที่เราอยากได้ 달라서 그래요. มันไม่เหมือนกันครับ 나는 이 축구 보고 싶은데 이 사람은 드라마 보고 싶고. เราอยากดูฟุตบอลแต่คนในครอบครัวอยากดูซีรีส์ 그건 틀린 게 아니라 다른 มัน 거잖아요. ไม่ใช่ผิดแต่มันแตกต่างถูกไหมครับ 아 축구 보고 싶은 사람 축구 보고 싶고
드라마 보고 싶은 사람 드라마 보면 คน 되는데 อยากดูบอลก็ดูบอลคนอยากดูซีรีส์ก็ดูซีรีส์ก็จบ 서로 그 다른 게 แต่เพราะความแตกต่างนั้น 이걸 인정해주면 되는데 인정하지 않을 때 갈등이 생기는 จริงๆ 거라니까요. แค่ยอมรับก็จบ แต่พอมันไม่ยอมรับปุ๊บมันจะกลายเป็นความขัดแย้งทันที 그래서 이게 죄가 되는 มัน 거예요. จะกลายเป็นบาปครับ 그래서 우리가 진짜 이 죄가 들어오는 가정을 이해하면 우리가 용서할 수 있는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นถ้าเรารู้ถึงกระบวนการของการเริ่มต้นของความบาปเนี่ยเราจะสามารถให้อภัยได้ครับ 그 사람이 지금 다르다는 건 뭐예요? 속고 있을 수도 있는 거죠. คำ 속고 ว่า 있는 거. แตกต่างหมายความว่าเขาอาจจะกำลังถูกหลอกอยู่ก็ได้ 그래서 우리가 이 다르다는 사실을 이해하고 수용하는 때 우리가 이 제 문제에서 많이 빠져나올 수 해결을 받을 수가 있는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นในตอนที่เรายอมรับและเข้าใจในความแตกต่างนี้ เราจะสามารถให้อภัยได้มากขึ้นครับ 그래서 용서 받은 자가 용서할 수 있는데요. และผู้ที่ได้รับการอภัยจึงจะสามารถให้อภัยคนอื่นได้ 진짜 중요한 건 แต่ 뭐냐면 สิ่งที่สำคัญจริงๆคืออะไรรู้ไหมครับ 비로소 이거를 우리가 체험할 때 ในตอนที่เรามีประสบการณ์กับสิ่งนี้จริง 하나님이 우리를 용서하신 게 진짜 깨달아지는 ๆ 거예요. ในที่สุดเราถึงจะตระหนักถึงการอภัยของพระเจ้าจริงๆครับ 다른 말로 하면 내가 다른 사람을 용서할 때 ถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในตอนที่เราให้อภัยคนอื่น 내가 보여지는 거예요. เราถึงจะมองเห็นตัวเองครับ 다른 사람을 용서할 수 있는 인격이 우리는 안 เพ 되거든요. ราะว่าเราไม่มีบุคลิกที่ดีพอที่จะให้อภัยคนอื่นครับ 근데 용서받은 자로서 용서해 주고 나니까 แต่เพราะเราเป็นผู้ที่ได้รับอภัยเราจึงให้อภัยคนอื่นได้ 하나님의 용서가 있었기 때문에 지금까지 내가 여기 서 있다는 걸 알면서도 다시금 더 깊게 하나님이 나를 용서하신 사실이 깨달아지고 믿어지는 ถึง 거예요. แม้ว่าเราจะรู้ครับว่าเรามายืนอยู่ตรงนี้ได้เพราะพระเจ้าทรงให้อภัย แต่เมื่อเราอยู่ในเหตุการณ์เหล่านี้ เราถึงจะตระหนักขึ้นมากขึ้นจริง ๆ ถึงการที่พระเจ้าทรงให้อภัยเราครับ 그래서 지금도 여전히 우리는 용서 받아야 되는 เพราะ 자예요. ฉะนั้นจนถึงตอนนี้ในวินาทีนี้เราก็เป็นตัวตนที่ต้องรับการอภัยครับ 그래서 하나님은 끝까지 우리를 용서하시면서 끝까지 책임져 주시는 นั่น 분이라니까요. จึงเป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้า ผู้ทรงให้อภัยและปกป้องเราเสมอ 그래서 우리는요. เพราะฉะนั้นสำหรับเรานะครับ 우리는 전부 영적 의사예요. เราเป็นหมอฝ่ายวิญญาณทั้งหมดครับ 의사는요. หมอนะครับ 환자가 찾아왔을 때 เมื่อผู้ป่วยเข้ามาหา 우리 여기 간호원도 있지만 ที่นี่มีพยาบาลอยู่ด้วย 의사나 ไม่ว่า 간호원은요. จะเป็นพยาบาลหรือหมอนะครับ 환자가 오면 เมื่อคนป่วยเข้ามาเนี่ย 그 증상을 치유해 주는 것보다 더 중요한 게 있어요. มีสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการรักษานะครับ 그 눈에 보이는 증상보다 그 증상이 오기까지의 원인을 발견해 주는 게 진짜 의사와 간호원의 본분이에요. หน้าที่ที่แท้จริงของแพทย์กับพยาบาลเนี่ยคือไม่ใช่แค่แก้ไขในโรคที่เขาเป็นแต่รู้ถึงต้นกำเนิดและต้นกำเนิดของโรคเหล่านั้นด้วย 병원에 올 때는 문제가 있으니까 온 เพราะว่าตอน 거잖아요. มาหาที่โรงพยาบาลมันมีปัญหาก็เลยมา 근데 그 문제를 갖다 보는 데 แต่ 있어서 ว่าในการมองดูปัญหานั้น 그 아픈 부분을 고쳐주는 게 แน่นอน 중요하지요. เขาว่าการรักษาให้หายก็สำคัญ 근데 더 중요한 แต่ 거는 ที่สำคัญกว่านั้น 그 아프기까지의 원인을 발견해 주는 게 훨씬 더 중요한 거예요. แต่เป็นการสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการค้นพบถึงต้นตอของปัญหาครับ 여러분 때로는요 ในบางครั้งนะครับ 원인을 발견해 주지 않고 증상만 치료해 줬을 때 ในตอนที่รักษาอย่างเดียวไม่รู้ต้นต่อ 오히려 그 증상을 치료한 게 나중에 더 큰 문제가 올 수도 있는 มันจะก 거예요. ลายเป็นว่าในอนาคตไอการหายป่วยเนี่ยมันจะกลายเป็นปัญหาระลอกใหม่ที่ใหญ่ขึ้นได้ 그래서 진짜 의사는 เพราะฉะนั้นหมอจริงๆนะครับ 원인을 찾아주고 예방할 수 있는 그게 진짜 의사인 เขา 거예요. จะหาถึงต้นต่อแล้ววิธีการป้องกันล่วงหน้าด้วย 그렇듯이 저와 여러분들은요 เช่นเดียวกันครับสำหรับเรานะครับ 영적 의사로서 ในฐานะที่เราเป็นหมอฝ่ายวิญญาณ 당장 눈에 보이는 거에 대한 답을 ก่อน 주기보다는 ที่เราจะให้คำตอบที่มองเห็นณตอนนี้ 그 사람의 근본적인 그 문제를 알도록 하는 게 중요한 เรา 거예요. ต้องช่วยให้เขารู้ถึงต้นตอของปัญหานั้นด้วยครับ 그게 설교가 뭐냐? งั้นการเทศนาคืออะไร 설교는 정확하게 얘기하면 눈에 보이는 문제에 대한 답을 주는 게 아니에요. คำเทศนานะครับถ้าพูดตรงๆมันไม่ใช่การให้คำตอบที่แก้ไขปัญหาที่ตามองเห็นณตอนนี้ 근본에 대한 부분을 얘기해 주는 แต่ 거예요. กำลังพูด 근본. ถึงสิ่งที่เป็นต้นต่อครับ 그러니까 어떤 때 보면은 답이 안 될 수도 있지요. มันก็เลยกลายเป็นว่าในบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่คำตอบ 어떤 때 보면 귀에 거슬릴 수도 หรือในบาง 있지요. ครั้งเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่อยากฟัง 근데 여러분이 설교를 들으면 เพราะฉะนั้นเวลาที่เราฟังคำเทศนานะครับ
사실은 고민도 돼야 되는 เอาเข้าจ 거예요. ริงๆเราต้องเอาไปคิดเยอะเลยครับ 나한테 맞는 말만 맞는 게 มัน 아니에요. ไม่ได้มีเพียงแค่คำที่เราฟังแล้วมันลื่นหูเท่านั้น 저 ที่ 말 เป็นคำที่พูดกับเรา 아, 저 말 진짜 나한테 나를 두고 하는 말이네. 맞네. บางอย่างเราฟังมันเป็นคำพูดที่พระเจ้าพูดกับเรามันถูกต้อง 그 말만 맞는 게 มัน 아니라 ไม่ได้มีเพียงแค่นั้นครับที่มัน 여러분들한테 안 맞고 여러분들 보기에 틀린 말도 맞는 แต่แม้กระ 말이에요. ทั่งคำที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่มันผิดแล้วมันไม่ถูกต้องมันตรงข้ามกับเรา มันก็เป็นคำที่ถูกต้องเช่นกันครับ 그래서 여러분들이 들은 설교의 말씀을 가지고 고민해야 되고 เพราะฉะนั้นเราต้องเอาคำเทศนาที่เราฟังเอาไปคิดต่อครับ 때로는 회개해야 되고 ในบางครั้งเราต้องกลับใจ 그러므로 해서 여러분이 다시 새롭게 시작해야 되는 แล้ว 거예요. ทำการสิ่งเหล่านี้เราจึงต้องเริ่มต้นใหม่ 여러분이 앉아 있는 이 자리는 ที่เรานั่งอยู่ณตอนนี้ 하나님 보시기에는 가장 소중한 ใน 곳이에요. สายพระเนตรของพระเจ้านี่คือสถานที่ที่สำคัญที่สุดครับ 태국이라는 나라에서 ในแผ่นดินไทย 지금 2시 16분인데 ตอนนี้บ่าย2:16 นาที 2시 16분에 하나님의 말씀을 듣고 있는 사람들이 과연 몇 명이나 ใน 있을까요? บ่าย2:16 นาทีนี้คนที่รับฟังพระวจนะคำของพระเจ้าจะมีสักกี่คนครับ 지금 저는 하나님 말씀을 전하고 있는 거지. ตอนนี้อาจารย์ส่งต่อถ่ายทอดพระวจนะคำของพระเจ้า 그리고 하나님의 말씀을 저도 듣고 있는 거지. และอาจารย์ก็ฟังเป็นผู้ฟังเช่นกัน 어디 소설책 갖고 나와서 얘기하는 거 เรา 아니거든요. ไม่ได้เอานิยายมาพูดถูกไหมครับ 그렇다면 งั้นถ้ามันเป็นแบบนี้ 여러분들이 하나님이라면 어떻겠냐고요. ถ้าเราเป็นพระเจ้าเราจะรู้สึกยังไง 2시 17분, บ่าย2:17 นาที 2시 17분에 이 장소를 하나님은 가장 기뻐하지 ใน 않겠어요? ที่แห่งนี้พระเจ้าจะไม่ยินดีที่สุดเหรอครับ 이게 본질이고 이게 เนี่ยแหละ 근본이에요. ครับแก่นแท้และนี่แหละครับคือ 눈에 보이기에는 하나도 없어요. ในสิ่งที่ตามองเห็นไม่มีอะไรเลยครับ 눈에 보이기는 없다니까요. ในสิ่งที่ตามองเห็นไม่มีครับ 오히려 졸릴 수 있고 เผลอๆง่วงด้วยซ้ 오히려 딴 생각하는 게 즐거울 수도 ำหรือ 있어요. คิดเรื่องอื่นสนุกกว่าด้วยซ้ 그러나 하나님 보시기에는 ำแต่ในสายพระเนตรของพระเจ้า 이 시간 이 장소 여러분들이 가장 소중한 เว 거예요. ลานี้สถานที่แห่งนี้และเราที่อยู่ที่นี่คือผู้ที่สำคัญที่สุดในสายพระเนตรของพระเจ้าครับ 근데 하나님 보시기에 소중한데 งั้นในสายพระเนตรของพระเจ้าสำคัญ 그 하나님 보시기엔 소중한데 여러분이 소중하지 않으면 그게 하나님에 대한 죄라고요. แต่เรากลับมองว่ามันไม่สำคัญนั่นแหละครับบาปต่อหน้าพระเจ้า 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 우리 인간만 죄를 져요. มีแค่มนุษย์ครับที่ทำบาป 동물은 죄를 안 สัตว์ 짓는다니까요. ไม่ทำบาปนะครับ 제가 정갈에 물려봤잖아요. อาจารย์เคยโดนแมงป่องกัดมา 벌에도 물려봤거든요. เคยโดนผึ้งต่อยด้วย 모기한테도 เคย 물려보고. โดนยุงกัดด้วย 근데 그 모기 벌 정갈한테 가서 너가 죄를 졌어 그렇게 생각할 수 แต่ 없잖아요. ว่าอาจารย์ไม่สามารถที่จะไปพูดกับยุงผึ้งแล้วก็แมงป่องที่กัดอาจารย์บอกว่าคุณบาปไม่ได้ 여러분이 개에 물렸다고 개한테 가가지고 개를 갖다 재견이라 그래 뭐라 그래 이걸. แล้วเวลามีสุนัขมากัดเราจะเรียกว่าหมาบาปนี้เหรอฮะ 그 개를 데리고 있는 책임지고 있는 사람한테 죄를 물어야지. แล้วคนที่รับผิดชอบในบาปก็คือคนเลี้ยง 그래서 여러분 인간만 죄를 짓는 เพราะ 거예요. ว่ามีแค่มนุษย์ครับที่ทำบาป 그래서 그 인간에게 뭐가 필요하냐? 하나님이 필요한 เพราะฉะ 거예요. นั้นสำหรับมนุษย์นั้นจำเป็นอะไรจำเป็นพระเจ้าครับ 근데 그 하나님으로 받는 용서는요. แล้วการให้อภัยที่ได้รับมาจากพระเจ้านะครับ 우리는 마음으로부터 받은 거예요. เรา 마음으로. ได้รับด้วยใจจริงครับ 하나님이 우리에게 오셔서 마음으로 용하신 พ 거니까요. ระเจ้าทรงเสด็จมาและพระองค์ทรงให้อภัยด้วยใจจริงครับ 우리를 영으로 마음으로 용서해 주신 พระองค์ 거라니까요. ทรงให้อภัยด้วยใจด้วยจิตวิญญาณครับ 그렇기 때문에 우리도 그 용서를 받은 우리가 누군가를 용서할 때는 마음으로 영으로 용서부터 하는 และเพ 거예요. ราะว่าเราได้รับการอภัยที่มาแบบนี้ เราจึงสามารถให้อภัยคนอื่นด้วยใจและด้วยจิตวิญญาณจริงๆครับ 그래서 여러분들이 하나님 보시기에 가장 좋은 것이 교회라 그랬어요. เพราะฉะนั้นในสายพระเนตรของพระเจ้าสถานที่ที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือคริสตจักร 여기는 각자 교회인 사람들이 모여 있는 교회당이에요. ที่แห่งนี้เป็นสถานคริสตจักรที่เราแต่ละคนที่เป็นคริสตจักรเนี่ยรวมตัวกัน 여러분들이 각자가 교회라니까요. นั้นเราแต่ละคนส่วนตัวเป็นคริสตจักรครับ 여러분 예수님이 재림하시기 전에 나오는 현상이 뭐라 그랬어요? ทุกท่านครับเหมือนที่เคยบอกไปหลายครั้งแล้วว่าก่อนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาครั้งที่สองสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรนะครับ 예수님이 이 땅에 이 땅에 지상 재림하시기 전에 반드시 먼저 하는 게 ก่อน 있다니까요. ที่พระองค์จะทรงเสด็จมาบนแผ่นดินนี้มีสิ่งที่พระองค์ทรงทำครับ 그게 공중 นั่นคือ 재림이에요. การเสด็จกลับมาบนน่านฟ้า 공중까지 오셔서 그 공중에서 우리 교회를 끌어올리시는 และรับ 거라니까요. คริสตจักรไปก่อน 그 다음에 끌어올리신 그 교회들과 함께 이 땅에
지상 재림하시는 และจะทรง 거예요. เสด็จมาบนแผ่นดินร่วมกับคริสตจักรที่ถูกรับขึ้นไปก่อนครับ 그게 계시록의 후반부에 나오는 นี่คือ 내용이에요. เนื้อหาที่อยู่ในเบื้องครึ่งหลังของพระธรรมวิวรณ์ครับ 이 땅에 예수님이 재림하시기 전에는 교회가 이제 없어 안 보인다니까요. ว่าก่อนตอนที่พระเยซูเสด็จกลับมาบนแผ่นดินแล้วจะไม่เห็นคริสตจักรอีกแล้ว 왜냐 위로 전부 들어갔기 เพราะว่า 때문에 ถูกรับไปหมดแล้ว 그 복을 받은 자들이에요 เรา 우리가. ที่ได้รับพระพรนี้ครับ 그럼 진짜 받은 게 맞다면 งั้นถ้าเรารับแล้วจริง 우리는 이 복을 전하는 เรา 자예요. คือผู้ที่ส่งต่อพระพรนี้ครับ 전할 때 우리가 받은 복을 ใน 안다니까요. ตอนที่เราเป่าประกาศเราถึงจะรู้ถึงพระพรที่เราได้รับ 누군가를 우리가 용서할 때 아 하나님이 나를 용서해 주신 거구나라는 걸 진짜 깊이 있게 깨닫는 것처럼 เหมือนกับที่เราจะตระหนักถึงการให้อภัยของพระเจ้าอย่างลึกซึ้งในตอนที่เราให้อภัยกับคนอื่นได้ 우리가 진짜 교회가 뭔지를 깨달으면 ถ้าเราตระหนักจริงๆว่าคริสตจักรคืออะไร 증거는 교회로서 교회를 알지 못하는 사람한테 교회를 알려주게 돼 หลักฐาน 있다니까요. นั่นก็คือการที่เราจะให้คนที่ไม่รู้จักคริสตจักรได้รู้จักถึงคริสตจักร 그때 내가 알지 못하는 교회의 그 복이 깨달아지는 ใน 거예요. ตอนนั้นแหละครับที่เราจะเข้าใจถึงพระพรที่เราได้รับจริง 그래서 오늘 이 말씀 붙잡고 ๆ เพราะฉะนั้นขอให้เราวันนี้เราจะยึดจับพระวจนะในวันนี้ 승리하시는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 และ 축복합니다. ชนะตลอดทั้ง1สัปดาห์นะครับขออวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์ 하나님 ขอบ 감사합니다. คุณพระเจ้า 나 한 사람의 죄와 나 한 사람의 용서가 나로 끝나는 것이 아님을 깨닫게 하시니 ขอบพระ 감사합니다. คุณพระองค์ที่ให้เรานั้นได้ตระหนักว่าบาปของเราหนึ่งคนนั้นไม่ใช่หนึ่งคนการให้อภัยของเราหนึ่งคนนั้นไม่ใช่หนึ่งคนเช่นกัน 나의 죄가 공동체의 죄가 되지 않게 하여 พระ 주옵소서. องค์จะให้ทรงโปรดให้บาปของเราจะไม่เป็นบาปของชุมชน 나의 용서가 공동체의 용서가 된다는 사실을 믿게 하여 และขอ 주옵소서. ให้เรานั้นได้ตระหนักว่าการให้อภัยของเราหนึ่งคนนั้นจะเป็นการให้อภัยของชุมชนเช่นกัน 그래서 우리의 삶이 죄가 아닌 용서의 자리에 있게 하여 และ 주옵소서. ชีวิตของเรานั้นจะไม่ใช่อยู่ในที่ของบาปแต่จะอยู่ในที่ของการให้อภัย 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.